สวัสดีค่ะทุกคน ครูโบค่ะ คืนวันที่ 31 ธันวาคม ในหลาย ๆ ประเทศก็จะจัดสถานที่ให้คนมารวมตัวกัน แล้วก็เค้าท์ดาวน์ไปด้วยกัน ครูโบก็มีประสบการณ์ไปเค้าท์ดาวน์ในหลาย ๆ ที่ในเมืองไทย เราก็จะนับถอยหลังพร้อมกัน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะแล้วก็จะมีพลุพรุ่ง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 เราก็จะร่วมฉลองปีใหม่ไปพร้อมๆกันแล้วเราก็จะเริ่มต้นวันใหม่เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสุขความสดใสคืนวันที่ 31 มีอยู่ปีหนึ่งค่ะตอนนั้นครูโบอยู่ที่ประเทศอินเดียตอนนั้นไปเที่ยวประเทศอินเดียครูโบจะนั่งรถทัวร์ไปอีกเมืองหนึ่งเป็นรถทัวร์แบบมีที่นอนขึ้นรถทัวร์เย็นวันที่ 31 ธันวาคมแล้วก็จะไปถึงอีกเมืองหนึ่งวันรุ่งขึ้นนั่นก็คือวันที่ 1 มกราคมรถทัวร์ในเมืองไทยปกติจะแวะปั๊มน้ำมันให้ผู้โดยสารเข้าห้องน้ำจะตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็แล้วแต่ครูโบก็คิดว่ารถทัวร์ที่อินเดียก็เหมือนเมืองไทยแหละแต่ปรากฏว่าเขาไม่จอดเขาไม่แวะ2 ชั่วโมงก็แล้ว3 ชั่วโมงก็แล้ว4 ชั่วโมงก็แล้ว5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงเขาไม่แวะที่ไหนเลยแล้วครูโบก็รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำแล้วปวดฉี่ปกติครูโบเป็นคนฉี่บ่อยตอนแรกปวดนิดเดียวแล้วมันก็ปวดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันหลายชั่วโมงแล้วจนครูโบรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วฉี่จะราดอยู่แล้วครูโบก็เลยเอายังไงดีทำยังไงดีเราก็เดินไปบอกคนขับบอกว่าช่วยแวะห้องน้ำให้ด้วยได้ไหมคะคนขับหันมามองหน้าเราก็ไม่สนใจแล้วเขาก็ขับรถต่อครูโบคิดว่าเขาได้ยินแล้วนะเขาอาจจะกำลังหาห้องน้ำอยู่ก็ได้ปวดฉี่อยากเข้าห้องน้ำครูโบก็กลับไปนอนต่อแต่นอนไม่หลับหรอกปวดฉี่แต่แปลกมากเลยคนทั้งคันไม่มีใครปวดฉี่เลยเหรอ แต่เขาก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะแวะที่ไหนเลยนะครูโบก็ไม่ไหวแล้วฉี่จะราดอยู่แล้วไม่ไหวแล้วนอนก็นอนไม่ได้เพราะว่ามันปวดฉี่มากๆเลยทำอะไรก็ทำไม่ได้มันไม่สนุกแล้วนะมันปวดฉี่แล้วนะเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆตอนนั้นรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปช้ามากเลยตอนนั้นแล้วสุดท้ายเขาก็จอดที่หนึ่งไม่รู้ที่ไหนแต่ว่ามันมืดมากมันไม่มีไฟเลยครูโบคิดว่าที่เนี่ยไม่ใช่ปั๊มน้ำมันไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจะแวะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าปวดฉี่มากทุกคนก็ลงมาข้างล่างมันมืดมากครูโบถามผู้หญิงคนอินเดียคนหนึ่งถามเขาว่าแถวนี้มีห้องน้ำไหมคะรถทั้งคันมีแต่คนอินเดียคนอินเดียคนนั้นก็บอกว่าไม่มีอ้าวไม่มีห้องน้ำแล้วเขาแวะจอดทำไมไม่มีห้องน้ำแล้วแวะจอดทำไมแล้วครูโบก็มองไม่เห็นคนอื่นว่าเขาทำอะไรเพราะว่ามันมืดมากครูโบก็ฉันไม่สนใจแล้วฉันจะต้องฉี่ครูโบก็เดินไปที่มันไม่มีคนแล้วก็ขอโทษทุกคนนะคะถ้ามันไม่สุภาพครูโบก็นั่งแล้วก็ฉี่เราก็รู้สึกโล่งมากรู้สึกเหมือนขึ้นสวรรค์ฉันได้ฉี่แล้วโล่งมากตอนนั้นครูโบก็เพิ่งรู้ว่ามันน่าจะประมาณเที่ยงคืนละมันเที่ยงคืนละ
เป็นเวลาเที่ยงคืน มันเป็นเวลาเที่ยงคืนก็แปลว่าในหลาย ๆ ที่อ่ะเขาก็จะเคาน์ดาวน์กันใช่ไหม10 9 8 7 6 5 4 3 2 1สวัสดีปีใหม่แต่ครูโบทำอะไรอ่ะฉันกำลังทำอะไรอยู่ฉันฉี่ข้างทางที่ประเทศอินเดียตอนที่เดินออกมาจากตรงนั้นน่ะครูโบก็เห็นหลายๆคนฉลองกันร้องเพลงแล้วก็เต้นกันมันก็แปลว่าปีใหม่ปีนั้นน่ะครูโบอ่ะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการฉี่ข้างทางยินดีด้วยคุณได้มาถึงอินเดียแล้วนั่นก็เป็นประสบการณ์สนุกๆของครูโบนะคะในคืนวันที่31ธันวาคมของปีหนึ่งวันนี้ล่ะไม่ใช่วันนี้ปีนี้ล่ะทำอะไรปีนี้นอนอยู่บ้านค่ะไม่ได้ทำอะไรคุณล่ะคะคุณมีแพลนทำอะไรกันบ้างเล่าให้ฟังบ้างนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ